วัสดีครับกับวิธีชาแนลเมนูเด็ดครับมันหลังจากเราเฮ็ดส่งไปหน่อยไปแล้วทิ้งไว้จัก2 คืนก็ได้พี่น้อง2 คืน3 คืนหรือว่าแล้วแต่เฮานี่เป็นแล้วเขาสิมาแปลงมาปรุงเครื่องได้ครับบัดนี้เครื่องนี่อย่างแน่เลยครับเอาเบิ่งไก่เลยนะครับแดงดีพี่น้องเอาบะหลายด้วยครับปรุงบะหลายก็ได้หรือแล้วแต่เฮาปรุงจากปรุงโอ้ยตะไคร้ครับที่สวยอันนี้สำคัญครับมะเขือนี่ข้าวคั่วพี่น้องเป็นตาแซ่บข้าวคั่วนี่จัก2 ช้อนซากแล้วกันนะครับอยากปรุงรสด้วยรสผงชูรสนะครับได้ขึ้นกันแนวพาแซ่บครับผมผงชูรสอีกจักน้อยชึบปิ๊กเรียบร้อยครับสำหรับส่งปลาหน่อยวันฝนตกลินเบิดมือแล้ววันนี้ครับก็ได้ไปใส่พริกเคี่ยวคืนกินข้าวเที่ยงพอดีครับผมเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ขาดพวกน้ำปลาหรือว่าอย่างที่เขาอยากใส่ก็คือใส่ได้เลยเด้อเพื่อที่จะปรุงรสนะแต่ว่าปลาหน่อยที่เขาคั่นไว้นั่นต้มปลาหน่อยที่เขาคั่นไว้นั่นมันเป็นแล้ว3 มื้อโอเคครับผมสวัสดีครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันได้ครับหลังจากอันนี้เรียบร้อยแล้วก็อีกนมกินข้าวเที่ยง